สนุนโดย Manager Lab คลินิกเทคนิคการแพทย์ผู้ให้บริการตรวจเลือดเพื่อหาภูมิแพ้ในอาหารตรวจอนุมูลอิสระสารต้านอนุมูลอิสระและโลหะหนักต่างๆในร่างกายสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่เบอร์ 0960653684-5 ลดไขมันทรานส์ด้วยน้ำมันมะพร้าวแบบสกัดเย็นและประกอบอาหารน้ำมันมะพร้าวแมนเนเจอร์ต้านอนุมูลอิสระและลดความเสี่ยงก่อโรคด้วยน้ำด่างแบบบรรจุขวดค่า pH 8.5 Alkaline Water by Manager เครื่องฟอกอากาศ Manager กรองโลหะหนักและฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอนได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองชมเปลี่ยนก่อนป่วยรับโปรโมชั่นดีๆจาก Manager Lab ประจำเดือนกันยายนก่อนใครโปรโมชั่นที่ 1 สำหรับลูกค้าใหม่พาครอบครัวมาตรวจ 5 คนขึ้นไปจะได้รับส่วนลดทันที 10% หรือลูกค้าใหม่ทุกท่านจะได้รับชุดของขวัญเป็นกิฟต์เซตเอนไซม์น้ำและน้ำมันมะพร้าวเพื่อนำไปดูแลสุขภาพโปรโมชั่นที่ 2สำหรับทุกท่านที่เข้าร่วมฟังบรรยายพิเศษและชิมอาหารในงาน Foxo Super Food หากท่านตรวจเลือดเพื่อตรวจหาผู้แพ้ในอาหารแฝงพร้อมทั้งตรวจโลหะหนักท่านจะได้รับสิทธิ์ตรวจอนุมูลอิสระพร้อมสารต้านอนุมูลอิสระมูลค่ากว่า 6,000 บาทฟรีทันทีใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกันยายน 2559 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Manager Lab 0960653684-5จะเป็นเบลแอนเบิร์นนะคะแต่คุณครูโมเขาจะสอนลักษณะเหมือนเรามีบ็อกซิ่งเข้าไปอะค่ะก็จะได้ทั้งคาร์ดิโอด้วยแล้วก็เนี่ยอยู่บนเทมโพลีนมันจะได้เป็นโลอิมแพคนะคะจะไม่เจ็บหัวเข่าเพราะมันเป็นการจำเพื่อมันสตรองมากเลยอะมากค่ะน้องพริกต้องลองค่ะนักเรียนก็จะสนุกมากเนี่ยค่ะนักเรียนที่เข้าก็จะมันสามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้เยอะมากๆสำหรับคลาสนี้นะคะได้ทั้งลำตัวด้านบนได้แขนได้ขาแกนกลางนะคะแล้วก็ลดแรงกระแทกเพราะว่ามีตัวเทมโพลีนHow are you คะเป็น
เป็นไงคะฮะอย่าปากสั่นสิคะขายืนไหวไหมคะนิดนึงค่ะคือเราเข้ามาตอนนี้เขากำลังพีคไงแล้วรองเท้าก็ไม่มีไงแล้วครูบอกว่าครูได้ไหวเราสามารถทำได้ค่ะแต่เราก็ลดระดับของการจ้ำลงสักนิดนึงนะคะถามหน่อยคนนี้คือคุณครูโมค่ะคุณครูโมค่ะเป็นทหารเก่าไม่ค่ะเขาจะเป็นคนที่กระตุ้นให้เราทำมากขึ้นแล้วเราก็จะได้ฮาร์ทเรทนะคะแล้วแข็งแรงมากขึ้นเห็นไหมเมื่อกี้ใช่เมื่อกี้ยกเข่าสูงมากเลยนะคะพี่บีเห็นหนูแบบเกือบถึงหน้าอกในไฮดีมากเพราะคุณครูบอกพี่หนูแบบเต็มที่สปีดแบบสุดยอดจริงๆทั้ง2คนเลยนะคะเรามาที่นี่เรารู้สึกว่าเรามีศักยภาพหลายอย่างโดยที่เราไม่รู้ตัวสกิลมาหมดค่ะสายได้ทุกอย่างเห็นไหมเราไม่ต้องมีอะไรมาเรามาแต่ตัวกับหัวใจถูกไหมคะคือเมื่อกี้นี่ไม่ได้คิดอะไรคิดแต่ว่าทำให้ทันใช่ไหมคะแล้วตอนนี้นะคะหลังคาร์ดก็รู้สึกหัวใจเต้นแรงแล้วก็เลือดเหมือนเลือดเลี้ยงสมองทำให้เรารู้สึกตุ๊บมากขึ้นแล้วก็ตอนที่อาจารย์บอกแต่มาถึงนี่ได้สามารถเห็นไหมใช่ Amazing ไหมคะลองกระโดดเองตอนนี้สิลองกระโดดตอนนี้สิยังไม่ดี ไม่สวยแต่เมื่อกี้ทำสวยนะคะภาพเก็บไว้หมดแล้วค่ะเดี๋ยวดูต่อไปนะคะลองดูเราจะมีนอกจากเราจะเต้นไปด้วยแล้วก็จะมีออนกราวนะคะเขาจะสอนสเต็ปก่อนอย่างเงี้ยค่ะครูไปเจอครูเขามาจากไหนเนี่ยคุณครูเหรอคะคุณครูก็เป็นเพื่อนกันในกลุ่มนี้แหละค่ะไม่ใช่ค่ะเป็นเพื่อนของเพื่อนค่ะก็ต้องเป็นบุคคลประเภทนี้แหละค่ะถึงจะสอนได้ถ้ามาแบบนุ่มนวลก็หนูก็คงจะไม่ไฮนีได้ขนาดเมื่อกี้ใช่ไหมคะพร้อมนะครับต่อย1วิ่งมาข้างหน้าครับนับ4 1 2 3 4กระโดดไปนะเหนื่อยจังเลยมีเพื่อนดีจะเอาน้ำให้เราแบบนี้แล้วก็ไม่ใช่น้ำธรรมดาเป็นน้ำด่างอัลคาไลน์ 8.5 pH โอเคแน่นเต็มจอเต็มจอเลยเนี่ยเปิดกี่โมงอะไรยังไงที่โยคะอีคลิปส์นะคะอยู่ที่ชั้น2บนรัชดาฟิตเนส
ก็คือรัชดาฟิตเนสเนี่ยเลยมาซอยเท่าไหร่นะสุริสาร ก่อนถึงรัชดาซอย 17 อ่าฮะ ติดถนนนะคะของเราจะติดถนนใหญ่เลยนะคะถ้าเราขับตรงมาจากทางเอสพลานาดค่ะจะติดถนนใหญ่ก่อนถึงซอย 17อะค่ะรัชดาซอย 17 แล้วก็ที่นี่เปิด 24 ชั่วโมงด้วย ฟิตเนสเปิด 24 ชั่วโมงนะคะแต่ว่าตัวโยคะอีคลิฟเนี่ยก็มีเป็นคอร์ส ใช่ค่ะก็จะมีเป็นเวลาส่วนใหญ่คลาสของเราวันธรรมดาก็จะเริ่มตั้งแต่ 4 โมงนะคะจนถึง 2 ทุ่มค่ะทุกๆวันมีโยคะมีแดนซ์แทบทุกวันค่ะมีทั้งคาร์ดิโอมีอะไรหมดแทบทุกวัน ก็คือมีคอร์สมีหลากหลายมากถ้าคุณผู้ชมสนใจนะเขาบอกว่าครูบีอนุญาตด้วยถ้ามารายการถ้ามาโยคะอีคลิปแล้วบอกว่ามาจากรายการเปลี่ยนก่อนป่วยวันนั้นเห็นครูบีคุยกับน้องพริกแล้วก็เพื่อนเขาน่ะสวยๆน่ะครูบีจะมีโปรโมชั่นให้นั่นก็คือทดลองเล่นนะคะ1คลาสนะคะและถ้าชอบก็จะมีราคาพิเศษสำหรับมาจากที่นี่จะมีส่วนลดพิเศษให้ค่ะถ้าคุณผู้ชมบอกว่ามาจากรายการเปลี่ยนก่อนป่วยนะวันนั้นดูอยู่ครูบีบอกว่าให้เล่นฟรี1คลาสภายใน1เดือนด้วยถามว่าวันนี้ออกอากาศใช่ไหมต่อจากนี้1เดือนคุณมาเลย1ครั้ง1คลาสนะมาทดลองเรียนฟรีเลยฟรีเลย1คลาสนะคะต่อไปถ้าสนใจมีส่วนลดพิเศษค่ะดีอย่างนี้เราแพนกันเลยไหมคะเราแพนกันเลยไหมพักคู่ได้ลดไหมคะพักเดี๋ยวเรามาเป็นขโยงเลยให้ฟรีขอให้มาเดี๋ยวยังไงติดต่อเบอร์โทรเข้ามาแล้วกันรายละเอียดนะคะไม่แพงใช่ไหมครูประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวจะไปทุบกระปุก2,000 กว่าบาทต่อเดือนเองค่ะหารซิ30 วันหาร 2,000ซิเท่าไหร่300โอ๊ยค่ะค่ากินกาแฟก็ต่อวันนี้ใช่ไหมเรามาทำให้สวยอ่อนยาวแข็งแรงแกนกลางหุยสันหลังยืดหน้าอ่อนยาวสวยงามแล้วก็มีเสน่ห์ด้วยการแดนเพิ่มบุคลิกภาพนะคะเราสามารถนำไปปรับใช้เวลาเป็นความสามารถพิเศษเราไปออกงานหรือไปเที่ยวกับเพื่อนๆใช่ไหมคะเราสามารถแดนได้มีทักษะการเต้นนู่นนี่สารพัดค่ะมาที่เราได้ที่อีคลิปนะคะคุณจะได้พบกับความสนุกเผาผ่านแคลอรี่ด้วยแล้วก็ได้ในส่วนของร่างกายซึ่งไม่ใช่แค่เฟิร์มนะคะคุณยังได้ความสดใสแล้วก็ความร่าเริงกลับไปเพราะเราสามารถมีคลาสแดนซ์อื่นๆไม่ใช่มีแต่คลาสนิ่งๆอะค่ะมันก็คือการดูแลสุขภาพต้องเริ่มจากตนเองแบบนี้หาสถานที่ที่จะเทรนเรารู้สึกดีแล้วมาแล้วผ่อนคลายแล้วสนุกค่ะแล้วเราทำได้ในทุกๆคลาสไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นที่มีแค่อย่างเดียวอะค่ะของเรามันมีทุกอย่างถ้ามาที่เนี่ยอย่างเช่นถ้าวันไหนเบื่อคุณอยากจะเล่นยิมเราก็มีต่อยมวยแล้วเราก็มีโยคะอีคลิปเนี่ยค่ะอยู่ในที่สตูดิโอฟิตเนสเซ็นเตอร์นะคะรัชดาที่นี่ว่าแบบมาออกกำลังกายแบบนี้เนี่ยป่วยง่ายหรือว่าป่วยยากโอ้น้องพิกคิดว่ายังไงล่ะครับจากคลาสที่ลองวันนี้น้องพิกคิดว่าน้องพิกจะป่วยอยู่ไหมคะไม่ป่วยค่ะแต่น้องพิกจะสวยยิ้มทั้งวันเลยค่ะสวยขึ้นเลยคอนี้นี่มันมีอะไรดีหัวเราะยิ้มเลยค่ะจะรู้สึกว่าสามารถต่อไปเที่ยวแล้วไปเต้นน้องพิกคิดว่ามีสเต็ปมันจะสตรองมากๆ